บนโซเชียลแชร์เตือนภาพแสดงอาการต่างๆของดวงตา เช่นมุมมองของคนสายตาสั้นจะมองเห็นภาพมัว และคนที่ป่วยเป็นต้อกระจกจะเห็นภาพเป็นเหมือนมีฝ้าขาวๆชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปตรวจสอบกับจักษุแพทย์ครับภาพแสดงอาการต่างๆของโรคตาที่เขาแชร์นี้จริงไหมครับจริงครับปกติดวงตาคนเราจะเห็นภาพทุกอย่างชัดเจนเมื่อเรามีโรคเกี่ยวกับดวงตาแต่ละชนิดเนี่ยอาจจะทำให้การมองเห็นภาพเสียหรือเปลี่ยนไปซึ่งลักษณะการมองเห็นที่ผิดปกตินั้นเนี่ยถ้าเราทราบล่วงหน้าเราอาจจะสามารถรู้ว่าเราจะต้องไปพบจักษุแพทย์เพื่อได้รับการรักษาโรคตานั้นแต่เนิ่นๆก็จะทำให้เรากลับมามองเห็นเป็นปกติได้แต่ในโรคตาบางโรคที่อยู่ในคลิปนั้นในผู้ป่วยที่เป็นบางระยะอาจจะเห็นภาพต่างจากที่ปรากฏในคลิปก็ได้นะครับอย่างเช่นโรคอะไรบ้างครับเช่นการเป็นโรคต้อเนื้อที่เข้ากลางรูม่านตาดำแล้วบางคนอาจจะถูกบังโดยภาพนั้นเห็นเป็นสีขาวหรือเห็นเป็นสีดำเป็นบางส่วนก็เป็นไปได้โรคต้อเนื้อคือภาวะเสื่อมของเยื่อตาขาวลุกลามเข้าไปบริเวณตาดำถ้าลุกลามเข้าไปขอบบริเวณตาดำผู้ป่วยมักไม่มีอาการอะไรคือคนอื่นมองเห็นว่ามีเยื่อขาวๆเป็นเนื้อเข้าไปในตาดำแต่ว่าตัวคนที่เป็นต้อเนื้อเองเนี่ยจะยังมองเห็นภาพเป็นปกติโดยทั่วไปคนไทยเป็นโรคต้อเนื้อกันเยอะโดยเฉพาะคนต่างจังหวัดซึ่งโดนลมโดนฝุ่นหรือแสงแดดเยอะๆมีโรคอะไรอีกบ้างไหมครับที่บางระยะอาจจะแตกต่างจากในคลิปอีกโรคหนึ่งที่อาจจะเห็นแตกต่างก็คือโรคเบาหวานเข้าจอตาซึ่งโรคเบาหวานเข้าจอตามักพบในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมาเป็นระยะเวลาหลายๆปีหรือควบคุมระดับน้ำตาลไม่ดีจะทำให้เกิดความผิดปกติของเส้นเลือดบริเวณจอประสาทตาเพราะฉะนั้นในระยะต้นอาจจะไม่ได้มีอาการอะไรเลยผู้ป่วยก็จะเห็นปกติจะทราบก็ต่อเมื่อจักษุแพทย์ตรวจตาของท่านแต่ว่าถ้ากรณีที่เป็นเบาหวานขึ้นจอตาเยอะๆอาจจะทำให้เกิดการตายของจอประสาทตาบางส่วนอาจจะทำให้เห็นภาพคล้ายกับที่ปรากฏในคลิปก็คือมีการมองเห็นบางหย่อมหรือบางตำแหน่งหายไปแต่บางครั้งผู้ป่วยอาจจะไม่ได้สังเกตเลยเพราะว่าแม้ว่าข้างหนึ่งจะมีการเห็นพื้นที่บางหย่อมหายไปแต่เมื่อเราใช้สองตามองก็อาจจะสามารถมองเห็นภาพปกติได้นอกจากนั้นในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานขึ้นตาระยะลุกลามไปกว่านี้อาจจะทำให้มีเส้นเลือดแตกแล้วก็มีเลือดออกบริเวณจอประสาทตาหรือวุ้นลูกตาก็จะเห็นภาพมืดไปซึ่งต่างจากที่ปรากฏในคลิปแต่เพื่อการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องก็ควรไปพบแพทย์นะครับขอแนะนำว่าเมื่อเรามีอาการคล้ายๆที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้อย่าไปมั่นใจว่าเราอาจจะเป็นโรคนั้นจริงหรือไม่เพราะว่าจริงๆแล้วอาการของโรคตาหลายๆโรคเนี่ยอาจจะทำให้มีการมองเห็นผิดปกติที่คล้ายกันได้เพราะฉะนั้นถ้าจะดีที่สุดถ้าเรามีการมองเห็นที่ผิดปกติไม่ว่าจะคล้ายที่ปรากฏในคลิปหรือไม่ใช่ก็ตามเนี่ยควรจะไปพบจักษุแพทย์เพื่อได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและก็รักษาอย่างถูกต้องต่อไปครับแต่สรุปแล้วภาพแสดงอาการต่างๆของดวงตานี่เป็นยังไงครับจริงครับสามารถแชร์ต่อได้ครับการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องจะทำให้การรักษาทำได้ทันท่วงทีนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบโดยด้วยกันกับโชคก่อนแชร์ก่อนส่งต่อต้องรอบคอบสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์